ไปถ่ายตรงนู้นพี่ไปถ่ายตรงนู้นไปถ่ายตรงนู้นน้องขาอย่าขยับเดี๋ยวมันหายขาอย่าขยับเดี๋ยววิดีโอก็ได้ โอ้โหปลาเต็มเลยแม่โอ้อยู่นิ่งสุดยอดพี่ถ่ายไปถ่ายวิดีโอให้มันหมดแล้วก็พอนะครับยอดเอาเลยโอ้สวยไหมพี่กระต้อมโอ้สุดยอดเลยถ่ายตรงนี้ย้ายมาถ่ายที่บันไดเดินมาถ่ายที่บันไดเอาทีมดันไว้โลโหปลาเพียบเลยว้าว เดี๋ยวให้ดูเอาเร็วใครจะโพสยังไงยอดไหมโอ้โหวิมโอเค